มันจริงๆถ้าตัวพันน่าจะมันน่าดูนะ เสียงมันแน่นนะขับแล้วมันแบบฮึกเหิมเลยฮึกเหิมเติมน้ำมันแถวไหนดีวะทุกคนแถวนี้ได้ไหมเราจะไม่ทำคลิปเติมน้ำมันเต็มถังแล้วนะครับผมไม่ใช่อะไรนะฮะหมดตังค์แล้วนะครับ พักก่อนนะครับคลิปน้ำมันเต็มถังเนี้ยเอาไว้เท่านี้ก่อนทำไป2 คลิปนะครับหมดตังค์แล้ว95ครับก็300ครับ300สแกนจ่ายได้ใช่ไหมครับเรียบร้อย300เบาๆโอเคก็เดินทางกันต่อ โ
ยูเทิร์นอย่างนี้ได้ด้วยเหรอฮะ เสียงไปก่อนความเร็วอีกทุกคน เออแล้วเราก็เดินทางกลับกันดีกว่านะครับ ทางที่คุ้นเคยนะครับทุกคนแถวนี้อัดคลิปบ่อยเหลือเกิน โอ้ยโอเคทุกคนคลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับขับรถเล่นเฉยๆโอเคครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม